เทคโนโทรโฮมสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของเครื่องสูบลมไร้สายตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของจีนนะครับให้เอาต์พุตอยู่ที่ 12.6 โวลต์นะครับ1แอมป์ข้างในก็น่าจะใช้เป็นแบตลิเธียมไอออนขนาด 3.7 โวลต์นะครับก็น่าจะประมาณ3ก้อนนะครับอาการยอดฮิตนะครับของพวกแบตเตอรี่ที่มาจากจีนนะครับ ก็คือชาร์จแล้วเต็มไวนะครับแล้วก็ใช้งานได้แป๊บเดียวก็หมดนะครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบตเสื่อมนะครับเพราะว่าเขาชอบใส่แบตเตอรี่ที่คุณภาพต่ำให้มานะครับเพื่อเป็นการลดคอสนะครับเขาถึงขายได้ในราคาถูกเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้มันยังชาร์จเข้าอะไรได้ปกตินะครับแสดงว่าระบบชาร์จยังคงทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาแกะแบตออกวัดความต้านทานภายในกันดูครับแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนแบตตัวใหม่ใส่เข้าไปครับนี่นะครับภายในของมันจะเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ 3.7 โวลต์จำนวน3ก้อนอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับตัวนี้จะต่อกันแบบอนุกรมนะครับ3ก้อนก้อนละ 3.7 โวลต์ก็จะได้ประมาณ 11.1 โวลต์นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของบอร์ดชาร์จนะครับนี่ก็ได้ตัวแบตออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้แกะแบตเป็นอิสระกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองวัดความต้านทานภายในของแบตดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมิเตอร์วัดค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวลองวัดก้อนแรกดูนะครับบวกลบก้อนแรกจะได้ประมาณ3.8 โวลต์นะครับแรงดันแล้วก็ความต้านทานอยู่ที่55มิลลิโอห์มนะครับก้อนที่2ก็จะได้ประมาณ3.8 โวลต์นะครับความต้านทานอยู่ที่53มิลลิโอห์มนะครับ ส่วนก้อนที่3นะครับก็จะได้แรงดันอยู่ที่ 3.9 โวลต์นะครับความต้านทานภายในอยู่ที่ 60.9 มิลลิโอห์มประมาณนี้นะครับทั้ง3ก้อนแรงดันก็จะปกตินะครับแต่รู้สึกความต้านทานภายในก้อนที่3ครับจะสูงกว่าเพื่อนนะครับโดยปกตินะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับของเบอร์นี้นะครับ18650แบตที่ดีนะครับมันควรจะมีค่าความต้านทานภายในอยู่ที่ประมาณ10มิลลิโอห์มนะครับ แล้วก็แบตส่วนใหญ่ที่ขายตามท้องตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ30มิลลิโอห์มนะครับซึ่งถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าตัวนี้มันวิ่งขึ้นไปถึง50คุณภาพมันก็จะไม่ดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาถอดแบตออกจากตัวล็อกนี้ก่อนนะครับตอนนี้ผมก็ได้สั่งแบตก้อนใหม่มาแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นลิเธียมไอออนขนาด 3,000 มิลลิแอมป์นะครับเป็นรุ่น18650นะครับ VTC6เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาวัดดูค่าความต้านทานภายในนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นี่นะครับก็จะได้ประมาณ17มิลลิโอห์มนะครับอีกก้อนหนึ่งก็จะได้ประมาณ16มิลลิโอห์มนะครับถือว่าใช้ได้นะครับอยู่ในช่วง30มิลลิโอห์มตัวนี้ก็น่าจะจ่ายกระแสได้ดีกว่าตัวเก่านะครับต่อไปเราก็จะมาประกอบแบตเข้า
ที่เดิมนะครับเวลาเรียงฐานเราก็จะเรียงบวกลบบวกนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับตัว PCB นะครับโดยเราจะจัมป์2จุดบนนี้นะครับเข้าหากันแล้วก็2จุดล่างนี้เข้าหากันนะครับมันก็จะต่อเป็นแบบอนุกรมกันนะครับของเก่านะครับด้านนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ2จุดนี้จะต้องวัดได้ 11.1 โวลต์นะครับโดยประมาณส่วนด้านนี้ก็จะวัดได้ 3.7 โวลต์นะครับแล้วก็ขั้วนี้จะเป็นขั้ว 7.4 โวลต์นะครับนี่นะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวด้านนี้เราจะจัมป์นะครับแล้วก็ด้านนี้เดี๋ยวเราจะสปอร์ตจุดนี้กับจุดนี้เข้าด้วยกันก่อนนะครับต่อไปก็เป็นจุดนี้กับจุดนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบวัดแรงดันที่ขั้วบวกกับขั้วลบดูนะครับว่าจะได้ 11 โวลต์กว่าไหมครับ 2.5 นะครับก็ประมาณนี้นะครับเวลาแบตชาร์จเต็มแล้วจากนั้นนะครับเราก็ติดกันฉนวนที่เรียบร้อยนะครับของเดิมมันติดมาไว้นะครับเราก็คืนเข้าที่นะครับก็นำแบตประกอบเข้ากับตัวแผ่นวงจรชาร์จนะครับในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการบัดกีนะครับขั้วที่เหลือนะครับหลังจากเราทำการสปอร์ตครบทุกจุดแล้วนะครับทั้งสองด้านนะครับเราก็ทำการใส่สปริงกลับเข้าที่เดิมนะครับสปริงตำแหน่งนี้นะครับนี่นะครับตำแหน่งสปริงกดเข้าไปให้ตรงตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็แปะฉนวนนะครับกันช็อตแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองวัดแรงดันตามจุดต่างๆนะครับว่าได้ตรงหรือเปล่านะครับตรงนี้จะเป็นตำแหน่ง11โวลต์นะครับก็ได้ประมาณ 12.5 นะครับตรงนี้ตำแหน่ง 3.7 โวลต์นะครับได้ประมาณ 4.19 นะครับตรงนี้ตำแหน่ง 7.4 โวลต์นะครับประมาณ 8.3 นะครับก็ถูกต้องตามตำแหน่งนะครับแรงดันที่ได้ต่อไปเราก็จะประกอบเข้าที่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนจะแรงดีขึ้นนะครับสรุปนะครับหลังจากนำแบตไปใช้งานนะครับก็ใช้งานได้นานขึ้นนะครับแสดงว่าแบตมันเสื่อมจริงๆด้วยนะครับเมื่อใช้งานเสร็จนะครับผมก็ลองเอามาชาร์จนะครับนี่ครับไฟสีส้มก็จะติดนะครับแล้วก็มันจะไม่ตัดไวนะครับมันต้องใช้เวลาประมาณอย่างน้อยก็1ชั่วโมงนะครับถึงจะเต็มไม่ได้เต็มไวเหมือนแต่ก่อนนะครับถือว่าใช้ได้ครับสรุปก็คือแบตเสื่อมนะครับคือแบตที่ซื้อมาใหม่ก็ควรจะมีค่าความต้านทานไม่เกิน30มิลลิโอห์มนะครับถือว่าโอเคแต่ตัวแบตเก่านะครับมันก็ยังสามารถใช้งานอย่างอื่นได้นะครับมันยังไม่ถึงกับว่าเก็บไฟไม่อยู่นะครับเพียงแต่ว่าค่าความต้านทานภายในมันจะสูงขึ้นนะครับทำให้มันจ่ายกระแสได้น้อยลงนะครับเวลาเอาไปใช้งานมันก็จะหมดไวขึ้นนะครับเพราะว่ามันชาร์จไวเต็มไวก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ